นี่นะครับเราก็จะมาสอนการลงโปรแกรม Notepad++ บนเครื่อง Mac นะครับก่อนอื่นเลยเครื่อง Mac เนี่ยไม่รองโดยปกติแล้วจะไม่รองรับโปรแกรมของที่รันบน Windows หรือ Notepad++อยู่แล้วดังนั้นเราจำเป็นต้องจำลอง Environment เข้ามาโดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า CodeOver ครับก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า CodeOver ดังนี้ไปที่ Finder แล้วพิมพ์ว่า CodeOver นะครับมี letter จากนั้นก็เห็น install Windows application จากนั้นก็ใส่มันก็ให้เลือกว่าเราจะลงแอปอะไรแล้วก็ใส่ว่า Notepad พัดครับจากนั้นกด continue install ครับเลขภาษาก็อีกนิดละกันขึ้นมาให้ลง Notepad พัดๆแล้ว nextไอ้อากีโอเค next install localize next install รันเลยแล้วกันก็รอครับจะเห็นว่าได้ Notepad พัดๆขึ้นมาแล้วก็กดเปิดเลยทีนี้ก็จะเห็นว่าเราสามารถลงและใช้งาน Notepad พัดๆลงบนเครื่อง Mac ได้แล้วครับการลง Notepad พัดๆบนเครื่อง Mac ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ